ในเอพิโซดนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกหนึ่งไฮไลท์ของนิวออร์ลีนส์นั่นก็คือการไปล่องเรือในแม่น้ำมิสซิสซิปปีกับเรือสตีมโบ๊ทนัชเชสซึ่งก็จะได้มีโอกาสทานอาหารแบบครีโอบนเรืออีกด้วยจากนั้นผมก็จะพาไปเที่ยวกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ National World War II Museum ซึ่งรวบรวมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2ไว้ในที่เดียวไปกันเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ11 โมงครับซึ่งผมก็กำลังเดินไปที่ท่าเรือบริเวณริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีเพื่อจะไปล่องเรือสตีมโบ๊ทนัชเชสพร้อมกับทานอาหารกลางวันบนเรือไอติมร้านนี้ก็น่ามากินนะครับแต่ยังไม่มีเวลามาส่วนนี้ก็เป็นร้านพ็อปอายที่เหมือนน่าจะเคยมาอยู่เมืองไทยสักพักหนึ่งด้วยนะครับตามข้างทางก็จะมีโฮมเลสนอนอยู่เป็นระยะผมก็จะเดินลัดเลาะเข้าไปตามถนนต่างๆในย่าน French Quarter ครับคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเพลงเบาๆเสียงเพลงนั้นมาจากเรือนัชเชสนั่นเองครับซึ่งไม่ได้มาจากลำโพงหรือวงดนตรีนะครับแต่เสียงนี้เกิดจากเครื่องดนตรีโบราณที่เรียกว่าคาไลโอปีหรือสตีมคาไลโอปีเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ไอ้น้ำของเรือครับโดยเครื่องดนตรีนี้ก็จะทำงานคล้ายๆกับออร์แกนหรือไพป์ออร์แกนแทนที่จะใช้ลมธรรมดาแต่จะใช้แรงดันไอ้น้ำที่ส่งมาจากหม้อต้มไอ้น้ำของตัวเรือพุ่งผ่านนกหวีดทองเหลืองขนาดต่างๆเพื่อสร้างเสียงโน้ตสูงต่ำเสียงของคาไลโอปีก็จะมีความดังกังวานมากสามารถได้ยินไกลไปหลายไมล์ตลอด2ฝั่งแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งในสมัยก่อนเรือไอ้น้ำจะเล่นคาไลโอปีเพื่อส่งสัญญาณบอกผู้คนบนฝั่งว่าเรือกำลังจะเทียบท่าหรือเรือกำลังจะออกเดินทางก็คล้ายๆกับการเปิดเพลงโฆษณาเรียกลูกค้าครับโดยที่เรือสตีมโบ๊ทนัชเชสก็ยังคงรักษาประเพณีนี้ไว้โดยจะมีการเล่นคาไลโอปีสดๆก่อนที่เรือจะออกเดินทางในแต่ละรอบเพื่อสร้างบรรยากาศย้อนยุคให้กับผู้โดยสารและผู้คนที่ยืนอยู่ริมฝั่งมาถึงท่าเรือแล้วครับซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับแจ็คสันสแควร์สำหรับผมก็ซื้อตั๋วมาจาก Agoda เรียบร้อยแล้วครับซึ่งดูแล้วก็ถูกกว่ามาซื้อที่ช่องจำหน่ายตั๋วอย่างไรก็ตามก็สามารถดูราคาได้จากเว็บไซต์ Official ของ Steamboat Natchez ครับเพราะมันจะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเรือที่กำลังจะออกนี้ก็คือเป็นเรือ City of New Orleans ซึ่งเป็นเรือพี่น้องหรือ Sister Ship และเป็นเรือในเครือเดียวกันกับ Steamboat Natchez ครับโดยบริหารงานภายใต้บริษัทเดียวกันคือ New Orleans Steamboat Companyถ้าใครที่ยังไม่มีตั๋วก็มาซื้อตั๋วได้ที่ตรงนี้ครับหรือถ้าซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วแบบผมก็จะต้องมาแลกเป็นตั๋วจริงที่นี่ก่อนด้วยครับได้ตั๋วมาแล้วก็ไปต่อแถวขึ้นเรือกันเลยครับเรือก็ลำใหญ่อยู่ครับสามารถจุคนได้หลายร้อยคนเริ่มบอร์ดดิ้งแล้วครับสำหรับที่ผมจองมาก็จะมีอาหารกลางวันด้วยซึ่งตอนจองก็จะต้องระบุรอบของการทานอาหารด้วยเลยครับเพราะว่าเขาจะจัดการรับประทานอาหารเป็นรอบๆซึ่งผมก็เลือกรอบแรกเลยครับก็คือพอขึ้นเรือแล้วก็กินอาหารก่อนเลยเดินตรงไปที่ห้องอาหารเลยครับ
เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะพามานั่งที่โต๊ะครับแล้วก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยอาหารมาแล้วครับก็จะมีสลัดและเมนคอร์สโดยอาหารก็จะเป็นแบบครีโอลซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของลุยเซียนาสำหรับเครื่องดื่มก็สามารถไปหยิบเองได้ที่บาร์ครับระหว่างที่ทานอาหารก็จะมีวงดนตรีบรรเลงเพลงแจ๊สตัวเมนคอร์สก็จะมีปลาดุกทอดข้าวก็จะมีเหมือนหมูพะโล้อยู่ข้างในครับแล้วก็มีถั่วแดงต้มแล้วก็ปิดท้ายมื้ออาหารด้วยเบรดพุดดิ้งบนเรือก็จะมีห้องน้ำที่กว้างขวางสะดวกสบายครับพอทานอาหารเสร็จแล้วก็สามารถไปเดินชมรอบๆเรือเพื่อชมวิวสองข้างทางได้เลยครับซึ่งตอนนี้เรือก็ยังไม่ถึงเวลาออกเลยระหว่างนี้ก็ขอเล่าประวัติความเป็นมาของเรือลำนี้ครับโดยเรือลำนี้ชื่อว่า Natchez ตั้งตามชื่อเมือง Natchez รัฐมิสซิสซิปปีและชนเผ่าพื้นเมือง Natchez ในอดีตยุคศตวรรษที่ 19 มีเรือที่ใช้ชื่อ Natchez ถึง 8 ลำโดยลำปัจจุบันที่ผมมาขึ้นอยู่นี้ก็คือ Natchez ลำที่ 9 หรือเป็นเรือไอ้น้ำล้อพายแท้ๆหรือ Steam Power Stern Wheel เพียงไม่กี่ลำที่ยังคงแล่นอยู่ในแม่น้ำมิสซิสซิปปีจนถึงทุกวันนี้ครับโดยเรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1975 โดยบริษัท New Orleans Steamboat Companyชิ้นส่วนที่ใช้ต่อเรือนี้ก็เป็นวินเทจแท้ๆโดยตัวเรือถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยโครงเหล็กเพื่อความปลอดภัยตามมาตรฐานสมัยใหม่แต่ชิ้นส่วนสำคัญภายในเป็นของโบราณที่อายุเกือบ100 ปีที่ถอดมาจากเรือยุคเก่าอย่างเครื่องยนต์ไอ้น้ำหรือ Steam Engine ก็เป็นเครื่องยนต์ไอ้น้ำของจริงที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1925 โดยในปี 1976 ประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ดก็เคยใช้เรือ Natchez ลำนี้ในการเดินทางหาเสียงทางภาคใต้ของสหรัฐครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรือจะออกจากท่าแล้วครับเรือออกจากท่ามาแล้วครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังแล่นผ่านบริเวณหน้าแจ็คสันสแควร์วันนี้ท้องฟ้าก็ขมุกขมัวครับแต่ก็ยังดีที่ฝนไม่ตกแต่ก็มีลมแรงพอสมควรเลยครับอยู่ด้านท้ายเรือก็จะเป็นล้อพายที่ทำจากไม้ซึ่งขับเคลื่อนด้วยกำลังไอ้น้ำส่วนนี้ก็เป็นวิวของดาวน์ทาวน์นิวออร์ลีนส์เทียบท่าอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรือ MV Cape Kennedy เป็นเรือโรโรหรือ Roll on Roll off สำหรับบรรทุกยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ของ United States Military Sealift Command ตอนนี้เรือก็กำลังเล่นผ่านด้านหน้าของแจ็คสัน บาร็กส์
ซึ่งที่นี้ก็สร้างขึ้นในปี 1830 ในยุคประธานาธิบดีแอนดรูว์ แจ็กสันเพื่อใช้เป็นป้อมปราการและค่ายทหารกองกำลังรัฐบาลกลางในการป้องกันเมืองนิวออร์ลีนส์และปากน้ำมิสซิสซิปปีที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือ Domino Sugar Refinery ซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลขนาดใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีซึ่งมาพร้อมกับกลิ่นที่เตะจมูกเลยครับโรงงานนี้ก็เป็นโรงงานน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 1909 100 กว่าปีมาแล้วและยังคงเป็นหนึ่งในโรงงานกลั่นน้ำตาลทรายดิบหรือ Cane Sugar Refinery ที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตกสาเหตุที่โรงงานมาตั้งอยู่ตรงนี้ก็เพราะความสะดวกในการขนส่งทางแม่น้ำมิสซิสซิปปีครับเรือบรรทุกสินค้าจะนำน้ำตาลทรายดิบมาส่งถึงหน้าท่าเรือของโรงงานก่อนจะนำไปแปรรูปเป็นน้ำตาลแบรนด์โดมิโนที่วางขายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วสหรัฐพอเรือแล่นผ่านโรงงานน้ำตาลลงมาเราก็จะเริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ของเครนยกสินค้าขนาดใหญ่และเรือสินค้าลำมหึมาจอดเรียงรายกันอยู่ครับตรงนี้ก็คือเซนต์เบอร์นาร์ดพอร์ตอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับการมาล่องแม่น้ำมิสซิสซิปปีกับเรือสตีมโบ๊ทเนเชสก็คือ Engine Room ครับเราก็สามารถเดินลงไปที่ชั้นล่างของเรือซึ่งเขาก็จะเปิด Engine Room ให้สามารถเดินเข้าไปชมได้เลยชุดเครื่องยนต์ไอ้น้ำหลักเป็นของโบราณแท้ๆครับถอดมาจากเรือกลไฟลากจูงชื่อ Steamer Clayton ซึ่งผลิตตั้งแต่ปี 1925 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไอ้น้ำแบบแรงดันต่ำขนาด 2,000 แรงม้าทำงานร่วมกับหม้อต้มไอ้น้ำหรือบอยเลอร์ที่เผาผ่านเชื้อเพลิงเพื่อสร้างแรงดันให้กับลูกสูบขนาดใหญ่โดยการสูบที่เห็นเคลื่อนที่เป็นจังหวะในห้องเครื่องจะเชื่อมต่อออกไปที่ด้านหลังเรือเพื่อหมุนล้อพายสีแดงหรือ paddle wheel น้ำหนักกว่า 26 ตันที่ท้ายเรือโดยตรงภายในห้องเครื่องก็จะเป็นเหมือนเวิร์กช็อปไปด้วยครับนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ไอ้น้ำอีกตัวที่ฝั่งกราบซ้ายกัปตันที่อยู่บนสะพานเดินเรือด้านบนจะไม่สามารถควบคุมความเร็วได้โดยตรงแต่จะต้องส่งสัญญาณผ่านเทเลกราฟลงมาที่ห้องเครื่องช่างเครื่องหรือ Chief Engineer ด้านล่างก็จะได้รับสัญญาณกลิ่งแล้วก็ทำการปรับวาล์วไอ้น้ำและปรับทิศทางล้อพายด้วยตัวเองแบบแมนนวลครับท่อต่างๆที่เห็นบนเพดานก็คือท่อไอ้น้ำที่มาจากบอยเลอร์แล้วก็จะมีท่อที่ไอ้น้ำที่หมดแรงดันจากเครื่องยนต์แล้วก็จะไปที่คอนเดนเซอร์หรือเครื่องควบแน่นเพื่อเปลี่ยนไอ้น้ำให้กลายเป็นหยดน้ำสร้างสภาวะสุญญากาศความดันต่ำทำให้ไอ้น้ำไหลผ่านเครื่องยนต์ได้เร็วและแรงขึ้นโดยน้ำที่กลั่นตัวแล้วในคอนเดนเซอร์ก็จะถูกสูบกลับเข้าบอยเลอร์ไปต้มวนใช้ใหม่ได้ทันทีครับในห้องเครื่องก็จะมีห้องของเจเนเรเตอร์หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านี่ก็คือแกนที่ขับเพลาของล้อพายที่ต่อออกมาจากก้านสูบใน Engine Room สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นหม้อต้มไอ้น้ำหรือบอยเลอร์ครับเดินมาที่ด้านหน้าของเรือที่ชั้นล่างก็จะมีโลโก้ของเรือที่อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวก็จะมีสะพานที่ใช้สำหรับให้ผู้โดยสารขึ้นหรือลงเรือแขวนไว้อยู่ด้านหน้าเรือครับหลังกลับมาก็จะเป็นสแตร์เคสที่เดินขึ้นไปชั้น2
the clouds disappeared and the birds started singing a beautifully wonderful tune, for no other song could be worthy of beautiful wonderful you. ตรงนั้นก็คือเรือ City of New Orleans ที่ออกไปก่อนหน้าเรือของเราครับ Who would have ever believed ตอนนี้เราก็กลับมาถึงท่าเรือแล้วครับก็กำลังรอเรือเทียบท่า someone like you อันนี้ก็น่าจะเป็นที่สำหรับเอาไว้ดูดโคลนเพื่อช่วยรักษาระดับความลึกของท่าเรือครับ swing along ตรงริมน้ำหน้า Riverwalk Outlet ถ้าใครเคยศึกษาประวัติศาสตร์ของนิวออร์ลีนส์ก็จะรู้ว่าในปี 1984 บริเวณนี้ก็เคยมี Mississippi Aerial River Transit หรือ MART หรือกระเช้าลอยฟ้าข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นสำหรับงาน World Fair แต่กระเช้าก็ถูกรื้อออกไปตั้งแต่ปี 1994 แล้วครับป้ายข้อความที่เขียนว่าเคเบิลที่เห็นอยู่ริมตลิ่งนี้ในปัจจุบันจึงเป็นป้ายเตือนเคเบิลครอสซิ่งสำหรับเรือเพื่อป้องกันให้ทิ้งสมอเรือลงไปเกี่ยวสายเคเบิลใต้น้ำครับตอนนี้ก็กำลังลงจากเรือแล้วครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับสำหรับการได้มาล่องเรือในแม่น้ำมิสซิสซิปปีกับเรือสตรีมโบ๊ท Natchez Now who could have thought this could happen ก็ขออำลาเรือสตรีมโบ๊ท Natchez แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นสตรีทคาร์ไปกันต่อที่ The National World War II Museum could fall for somebody like me Now I'll swing along happy as ever นี่ก็คือหน้าตาของ RTA Chassis Pass ที่ผมใช้ผ่าน Google Wallet For I have been kissed by an angel Beautiful wonderful ผมก็นั่งสตรีทคาร์มาลงที่สถานีจูเลียแล้วก็เดินต่ออีกไม่ไกลครับเดินต่อไปที่ The National World War II Museum ประมาณ 1 กิโลใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับลมแรงมากเลยครับวันนี้เดินมาถึง National World War II Museum แล้วครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้แต่สามารถถ่ายภาพนิ่งได้อยู่ครับสำหรับค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ 27 เหรียญเดี๋ยวผมก็จะพาทัวร์เป็นแบบสไลด์โชว์ครับเริ่มเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์กันเลยครับตัวเลขที่เห็นในภาพเป็นจำนวนกำลังพลในปี 1939 ช่วงเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 2 ก่อนที่แต่ละประเทศจะเปิดฉากระดมพลเต็มรูปแบบจุดนี้ก็คือโซนจัดแสดงจอโค้งขนาดใหญ่แบบอินเทอร์แอคทีฟภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือช่วงต้นสงครามแปซิฟิกในปี 1941-1942 เส้นรัศมีสีแดงที่พุ่งกระจายออกมาจากทางฝั่งขวานั่นคือการขยายอำนาจอย่างรวดเร็วของจักรวรรดิญี่ปุ่นหลังจากโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นี่ก็คือหนังสือพิมพ์ Honolulu Star Bulletin ฉบับพิเศษที่ตีพิมพ์เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 1941 พาดหัวข่าวว่ากองทัพญี่ปุ่นได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่เกาะโอฮาอูและฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์บนเกาะฮาวายและเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ประธานาธิบดีแฟรงกลิน ดี รูสเวลต์ประกาศนำสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเต็มตัวนี่ก็คือใบประกาศเหรียญกล้าหาญ Purple Heart และเกียรติบัตรแสดงความไว้อาลัยจากประธานาธิบดีแฟรงกลิน ดี รูสเวลต์ที่มอบให้แก่ครอบครัวของไมรอน อลอนโซ โบรฟี่ช่างเครื่องชั้น 2 ของกองทัพเรือสหรัฐที่ประจำการอยู่บนเรือ USS Arizona นี่ก็คือชุดจดหมายแจ้งข่าวถึงครอบครัวของทหารเรือไมรอน อลอนโซ โบรฟี่ซึ่งส่งถึงพี่สาวของเขาในรัฐเวอร์มอนต์โซนนี้ก็เป็นการจำลองแผงหนังสือยุคสงครามไฮไลท์เด่นสุดก็คงหนีไม่พ้นภาพวาดระดับตำนานทางขวามือนั่นก็คือโปสเตอร์ลุงแซมพร้อมข้อความ I want you for US Army ซึ่งถือเป็นสื่อโฆษณาชวนเชื่อและปลุกใจที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐเพื่อดึงดูดให้ชายหนุ่มมาลงชื่อสมัครเป็นทหารมาต่อกันที่โซนอุตสาหกรรมในยุคสงครามครับชิ้นนี้ก็คือเครื่องยนต์แพ็กการ์ด V1650 ซึ่งอุตสาหกรรมรถยนต์ของอเมริกันอย่างแพ็กการ์ดนำลิขสิทธิ์เครื่องยนต์ Rolls-Royce Merlin ของอังกฤษมาปรับปรุงและผลิตโดยเครื่องยนต์ V12 ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเครื่องบินรบระดับตำนานอย่าง P-51 Mustang ให้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ครองอากาศที่ทรงพลังที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2สำหรับตรงนี้ก็เป็นการจำลองสายการผลิตยานยนต์ที่ใช้ในช่วงสงครามโดย General Motors ก็สั่งหยุดการผลิตรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั้งหมดทันทีหลังเหตุการณ์ Pearl Harbor เพื่อเปลี่ยนโรงงานมาผลิตยุทโธปกรณ์ทั้งรถทุ่มเกราะเครื่องยนต์เครื่องบินไปจนถึงชิ้นส่วนอาวุธปืนโดย GM ผลิตยุทโธปกรณ์ส่งให้ฝ่ายสัมพันธมิตรคิดเป็นมูลค่าส่งถึง 12,000 ล้านดอลลาร์ในยุคนั้นเลยครับ
มาถึงอีกโซนหนึ่งที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลครับกับนิทรรศการ The Race for the Weapon หรือการแข่งขันสร้างสุดยอดอาวุธนิวเคลียร์ภาพขาวดำขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือนอริส แบรดบูรีนักฟิสิกส์คนสำคัญที่กำลังยืนอยู่ข้าง The Gadget ซึ่งก็คือระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกในสภาพที่ยังประกอบไม่เสร็จดีก่อนที่จะนำไปทดสอบจริงใน Trinity Test เป็นจุดเริ่มต้นยุคนิวเคลียร์ของมนุษยชาติครับและนี่ก็คือบอร์ดรวมผู้ที่อยู่เบื้องหลัง Manhattan Project บุคคลสำคัญทั้ง 8 ท่านนี้คือมันสมองและผู้นำที่ทำให้โปรเจกต์ลับสุดยอดนี้สำเร็จได้ที่เราน่าจะรู้จักกันมากที่สุดก็คือเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์บิดาแห่งระเบิดปรมาณูผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์สำหรับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งและน่าประทับใจซึ่งเป็นเรื่องราวของเมอร์เล่ บรัมพนักงานวิทยุประจำเรือ SS Leonidas Polk ในเดือนธันวาคมปี 1943 ระหว่างที่แล่นเรืออยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเรือของเขาได้ไปเจอเรืออีกลำที่กำลังจะจมและเมื่อเมอร์เล่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเขาก็กระโดดลงไปในน้ำทะเลอันหนาวเย็นทันทีเพื่อช่วยผู้รอดชีวิตแต่โชคร้ายที่เขาต้องเสียชีวิตระหว่างการช่วยเหลือในครั้งนั้นและนี่ก็คือกล่องพัสดุจากกระทรวงสงครามหรือ War Department ส่งตรงจากสุสานทหารอเมริกันในเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษส่งถึงพ่อของเขาที่บรุกลินนิวยอร์กข้างในกล่องเป็นธงชาติสหรัฐพร้อมเหรียญกล้าหาญ Merchant Marine Distinguished Service Medal เพื่อยกย่องความกล้าหาญของเขาครับจุดต่อมาตรงนี้ก็คือธงศึกหรือ Battle Ensign ของจริงที่มาจากสนามรบแปซิฟิกธงชาติอเมริกันที่เห็นว่ามีรอยขาดและซีดจางตามกาลเวลานี้เคยถูกเชิญขึ้นสู่เสากระโดงของเรือลำเลียงพลจู่โจม USS Crescent City ในวันที่ 7 สิงหาคมปี 1942 ขณะที่เรือกำลังยกพลขึ้นบกและถูกเครื่องบินรบที่ญี่ปุ่นโจมตีอย่างหนักจากพ้นอากาศปืนต่อสู้อากาศยานประจำเรือ Crescent City สามารถยิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกได้ไปถึง 4 เครื่องโดยเรือลำนี้ก็ยังทำหน้าที่ส่งกำลังบำรุงและยกพลขึ้นบกในยุทธภูมิสำคัญอีกหลายแห่งเช่นบูเกนวิลกวมฟิลิปปินส์และโอกินาวาพามาเดินต่อในอีกโซนที่เป็นไฮไลท์ของมิวเซียมนี้ครับนั่นก็คือการรบในป่าดงดิบในยุทธภูมิแปซิฟิกหรือแปซิฟิกเธียเตอร์ในตู้นี้ก็จัดแสดงเครื่องแบบและยุทโธปกรณ์ของทหารกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นครับในนี้ก็รวบรวมยุทโธปกรณ์ฝั่งกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นไว้แบบครบครันส่วนตู้นี้ก็จัดแสดงยุทโธปกรณ์ฝั่งกองทัพและนาวิกโยธินสหรัฐตู้นี้ก็เป็นเครื่องแบบและอุปกรณ์แพทย์สนามและพยาบาลเงยหน้าขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นเครื่องบินระดับตำนานอย่างเคอร์ติส P-40 วาฮอคกับลายปากฉลามในตู้นี้ก็เชื่อมโยงกับโซนเมื่อกี้เลยครับเป็นข้าวของเครื่องใช้ของเสืออากาศและก็กำลังนักบินรบในยุทธภูมิเอเชียด้านล่างเป็นธงชาติสาธารณรัฐจีนในยุคนั้นพร้อมข้อความภาษาจีนว่านักบินอเมริกันมาช่วยรบโปรดช่วยเหลือและปกป้องเอาไว้ใช้นำทางเผื่อถูกยิงตกถัดมาก็คือโซนเส้นทางลำเลียงสู่จีน Lifeline to Chinaไฮไลท์ตรงกลางก็คือปืนใหญ่ภูเขา M1 Pack Howitzer ขยับมาที่โซนการบุกถึงประตูหน้าบ้านญี่ปุ่นหรือ At Japan Doorstep ไฮไลท์ตรงกลางก็คือธงอาทิตย์อุทัยหรือ Rising Sun Flag ของกองทัพเรือญี่ปุ่นนี่ก็คือใบพัดเครื่องบินหรือ Aircraft Propeller Blade ของจริงที่บิดเบี้ยวจากความร้อนและแรงกระแทกในสมรภูมิสำหรับตู้นี้ก็จัดแสดงสมุดบันทึกการบินหรือไฟเรคคอร์ดและนาฬิกาข้อมือของผู้พันพอล W. Tibbets นักบินผู้ขับเครื่องบิน B-29 อีโนลาเกที่ไปทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกที่ฮิโรชิมาสำหรับตู้นี้ก็จะมีภาพถ่ายกลุ่มควันเห็ดจากการระเบิดที่ฮิโรชิมาหลังการระเบิดเพียง 3 นาทีแล้วก็มีสมุดบันทึกพร้อมรายชื่อลูกเรืออีโนลาเกทั้งหมด 12 คนส่วนทางขวาก็คือจานคำนวณความเร็วและความสูงการบินที่ใช้จริงระหว่างปฏิบัติการส่วนตรงนี้ก็คือขวดแก้วที่ละลายบิดเบี้ยวจากแรงระเบิดปรมาณูที่นางาซากิโดยขวดแก้ว2 ใบนี้ถูกเก็บมาจากซากปรักหักพังโดยวิลเลียม A. สโตเวอร์เภสัชกรวัย 18 ปีของกองทัพเรือสหรัฐที่ขึ้นฝั่งนางาซากิหลังเหตุการณ์และนี่ก็คือบทสรุปของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุทธภูมิแปซิฟิกครับเอกสารพิธีเซ็นสัญญายอมจำนนอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นภาพนี้ก็เป็นภาพที่พลเอกดักลัส แมคอาร์เธอร์กำลังลงนามในเอกสารยอมจำนนของญี่ปุ่นบนดาดฟ้าเรือรบ USS Missouri ในอ่าวโตเกียวส่วนนี้ก็เป็นรายชื่อของผู้แทนฝ่ายสัมพันธมิตรส่วนนี้ก็เป็นแผนผังการจัดวางตำแหน่งผู้ร่วมพิธีบนดาดฟ้าเรือ USS Missouri ถัดมาก็เป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 ในฝั่งยุโรปโดยฝั่งอักษะก็จะมีมุสโสลินีแห่งอิตาลีถัดมาก็คือฮิตเลอร์แห่งเยอรมนีส่วนฝั่งสัมพันธมิตรหรือ Allies ก็ประกอบด้วยรูสเวลต์ของสหรัฐเชอร์ชิลล์ของสหราชอาณาจักรและสตาลินของสหภาพโซเวียต
ถัดมาก็เป็นภาพของผู้บัญชาการของทั้งฝั่งอักษะและฝั่งพันธมิตรส่วนนี้ก็เป็นพาหนะอเนกประสงค์ระดับตำนานอย่างจี๊ปของกองทัพพันธมิตรทางซ้ายก็จะเป็นแจ็คเก็ตกันหนาวลายพรางของทหารเยอรมันในแนวหน้าส่วนตรงกลางก็เป็นธงสวัสดิกะของนาซีเยอรมนีที่มีลายเซ็นทหารพันธมิตรซึ่งเก็บมาเป็นวอร์ทรอฟี่ส่วนทางขวาก็เป็นถังน้ำมัน20 ลิตรที่ปั๊มตา SS เป็นนวัตกรรมการออกแบบถังน้ำมันที่อเมริกันและอังกฤษถึงกับต้องก๊อปปี้ไปใช้งานถัดมาเป็นการจำลองบรรยากาศที่สมจริงซึ่งก็คือรถยนต์นั่ง Opel Sedan ยุคก่อนสงครามที่ถูกกองทัพบกเยอรมันนำมาใช้งานในภารกิจรับส่งนายทหารและสื่อสารถัดมาเป็นเครื่องแบบพิธีการของนายทหารสัญญาบัตรกองทัพอากาศสหรัฐส่วนนี้ก็เป็นเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ยุทธการพรรคนาซีและข้างๆก็เป็นปลอกแขนที่เป็นสัญลักษณ์ของกองกำลังประชาชนซึ่งเป็นการเกณฑ์พลเรือนเด็กชายแก่และผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ใช่อาชีพทหารมาร่วมระดมพลเฮือกสุดท้ายในช่วงปลายสงครามก่อนที่กองทัพเยอรมนีจะล่มสลายในปี 1945 ชุดนี้ก็คือหมวกเหล็กลูฟชุดหรือหมวกเหล็กของหน่วยป้องกันภัยทางอากาศภาคพลเรือนของเยอรมนีส่วนนี้ก็คือลังไม้บรรจุโลงศพทหารที่ใช้ขนย้ายร่างทหารอเมริกันกลับสู่บ้านเกิดโดยลังใบนี้ใช้ขนร่างของพลทหารเจอรัลวิลเลียมส์ผู้เสียชีวิตในเยอรมนีในปี 1945 และถูกส่งกลับมาถึงมือภรรยาที่รัฐโอไฮโอในปี 1949 โซนนี้ก็เป็นการจำลองโรงนอนในค่ายกักกันหรือ concentration camp เป็นเตียงไม้3ชั้นที่แออัดไร้ฟุกนอนที่จำลองมาจากเตียงจริงในค่ายกักกันซึ่งผู้ถูกกักกันจะต้องนอนอัดกันแน่นชั้นละ 5-6 คนในสภาพอากาศหนาวจัดส่วนนี้ก็คือภาพจริงที่กองทัพอเมริกันถ่ายไว้ตอนที่ปลดปล่อยค่ายกักกันเผยให้เห็นสภาพนักโทษที่สู้ผอมเหลือแต่กระดูกตรงนี้ก็คือโถง US Freedom Pavilion The Boeing Center ในพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ครับก็จะมีการนำอากาศยานจริงจากสงครามมาแขวนอยู่กลางอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-25 และ B-17 Flying Fortress แต่ที่ไม่ควรพลาดก็คือโรงภาพยนตร์ Beyond All Boundaries 4D ซึ่งได้ทอม แฮงค์ส์มาเป็นโฮสต์และผู้อำนวยการสร้างซึ่งเป็น 48 นาทีที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้อย่างตื่นตาตื่นใจมากครับผมก็ใช้เวลาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ครับก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาที่นิวออร์ลีนส์เลยครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสตรีทคาร์สาย 12 กลับโรงแรมแล้วครับก่อนจะเข้าโรงแรมในวันนี้ก็แวะซื้อของที่ Rouses Market นิดนึงครับไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาครับส่วนนี้เป็นโปสเตอร์ที่ได้มาจากพิพิธภัณฑ์ใกล้จะถึงโรงแรมนะครับวันนี้ท้องฟ้าตอนบ่ายสดใสมากเลยครับสำหรับตอนต่อไปก็จะเป็นวันสุดท้ายที่นิวออร์ลีนส์นะครับโดยผมก็จะพาไปย่านการ์เด้นดิสทริกต์ไปเดินชมบ้านและคฤหาสน์หรูที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้วก็ปิดท้ายด้วยการพาไปเดินชมหลุมศพเหนือดินที่เป็นเอกลักษณ์ของหลุยเซียนาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ